ที่เราเห็นเนี่ยเป็นต้นที่เล็กที่สุดของเราก็คือ100 เมตรครับเสาที่ขึ้นไปครับสูงเท่าไหร่เอาสูงสุดเลยครับเอา157 เมตรเลยครับตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งครับคือบันไดอันเนี้ยเราต้องปีนขึ้นไปใช่ป่ะแล้วผมมีกล้องด้วยตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องเปิดอยู่โอ้ my god โอ้โหจำล่าสุดได้ไหมที่เราไปที่ผลิตเขาเรียกว่าโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตด้วยเขื่อนตอนจบเทปคุณจำได้ไหมเรามานั่งดูไอ้กังหันลมกันนะสวยมากเลยเป็นกังหันลมแล้วก็บอกอุ้ยมันดูใหญ่มากนะแล้วก็อยากรู้ด้วยว่ามันทำงานยังไงปรากฏว่ามีคนพิมพ์มาจริงบอกว่าอยากรู้เหมือนกันวันนี้ก็เลยพามาดูที่นี่คือ Wind Energy Holding นะฮะผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานลมอันดับ1ของประเทศซึ่งด้านหลังเนี่ยโอ้โหนี่ผมเห็นอยู่หลาย10 อันนะเห็นป้ายไหมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าผาลมรัก 7A แล้วก็สแลชทุ่งกังหันอันนี้เป็นทุ่งกังหันจำวันนั้นที่เราไปได้ป่ะน่าจะประมาณ10ได้ป่ะไม่น่าเกิน10ไม่น่าเกินแต่อันเนี้ยนับไม่ได้จริงๆเยอะมากตอนที่ผมไปดูไบก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะเคยใช้พลังงานอย่างนี้หรอก็จะมีแล้วเหมือนกันนะอย่างนี้อันนั้นเป็นพลังงานใบนะฮะมีหันมาเช็คด้วยผ่านไหมแต่ว่าอย่างนี้นะแล้วคือหน้าอย่างเงี้ยอาจารย์ผ่านไหมอาจารย์เสาเช็คสูงด้วยผ่านไหมแต่ไม่แปลกใจตอนนี้อยู่ที่โคราชได้ป่ะตามชื่อเลยผาลมรักลมดีจริงๆนะลมดีจริงๆไม่แปลกใจที่เขาเอากังหันมาไว้ตรงนี้เพราะคุณดูดิว่าหมุนแบบคุณดูสปีดโอ้โหคุณดูดิหมุนกันเร็วเลยอะแค่ระหว่างถ่ายคือลมตีมาตลอดเนี่ยเราก็พยายามบังไม่อยากให้ไมค์มันขุกขักด้วยเย็นเลยเย็นแต่จริงๆพอมายืนอ่ะวันนั้นเราอยู่ไกลมากจำได้ก็ว่าใหญ่นะพอใกล้ใหญ่ขึ้นคุณว่าเนี้ยจากเสาขึ้นไปที่ไอ้กังหันเนี้ยเอาตรงแกนนะเอาแกนก่อนนะเอาแกนก่อนคุณว่ากี่เมตรอะผมเคยเห็นรูปจากใน Google ว่าใบพัด1 ใบเนี่ยนะเวลาขนส่งใช้รถ18 ล้อ2 คัน2 คัน2 คันรถพ่วงใช่ไหมรถพ่วงยาวๆ2 คันเพื่อได้ใบพัด1 ใบข้างเดียวจาก3หรอแบบจาก3คือได้แค่ใบเดียวผมว่าประมาณอันนี้ประมาณสักตึก10 ชั้นแล้วกันให้พี่เขามาบอกเลยว่ามืออาชีพอยู่ไหนล่ะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่ชื่ออัครวิทยาจารย์นะครับเป็น Head of Operation ที่นี่ครับพี่มีชื่อเล่นอะไรครับพี่ชื่อแปะครับผมเรียกพี่แปะแล้วกันเนาะได้ครับโอเคเอาเรื่องง่ายๆก่อนเลยเอาที่ตาเปล่าเราเห็นก่อนครับไอ้กังหันเนี่ยเฉพาะตัวกังหันนะพี่ไม่เอาใบนะครับอันนี้มันสูงประมาณกี่เมตรครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นต้นที่เล็กที่สุดของเราก็คือ100 เมตรครับเล็กที่สุดเรามี3 ขนาด100 เมตรครับตึกชั้นนึงมัน3 เมตร3 เมตรอันนี้100 เมตรก็ต้อง30 กว่าชั้นโอ้โห Wind Energy Holding เนี่ยมีไอ้กังหันอย่างเงี้ยทั้งหมดกี่อันนะครับเรามีทั้งหมด8 โครงการเรามีกังหันรวมทั้งหมด270 ต้นนะครับเยอะน่าจะเป็นอันดับ1ประเทศไทยเป็นอันดับ1ของประเทศไทยครับตอนนี้ครับ170 ต้นแล้วนี่คือเล็กสุดคือ100 เมตรแล้วมีกี่ไซส์นะครับพี่มันมี120แล้วก็157 เมตร200 กว่าต้นที่ว่าครับคืออยู่ที่นี่หมดเลยป่ะอยู่ที่นี่หมดเลยครับแต่ว่ามันจะเป็นคุมพื้นที่ของตอนนี้เราอยู่เนี่ยอยู่ที่เทพารักษ์นะครับแล้วก็ด่านขุนทดแล้วก็เลยไปจนถึงชัยภูมิเลยเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มากแล้ววิธีการเลือกโลเคชั่นของการจะมาปักอะไรเงี้ยเราต้องเลือกไงบ้างครับปักตรงไหนก็ได้หรือว่ามันควรจะมีที่อะไรบ้างคือตั้งแต่เริ่มสตาร์ทโครงการเนี่ยเราจะต้องมีการวัดลมก่อนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีบางจุดเนี่ยที่เรามีการตั้งเสาวัดลมไว้ก่อนที่เริ่มโครงการเพื่อที่จะสตาร์ทดีว่าลมจุดไหนที่ลมดีแล้วสามารถที่จะทำโครงการได้ครับเมื่อกี้เราพูดถึงตัวเสาละครับเมื่อกี้เอ็ดดี้บอกว่ารถเหมือนรถ18 ล้อต้องขนเอาตัวผมต้องเรียกว่ากังหันละกันตัวนี้ประมาณ50 เมตรแต่ใบที่ใหญ่สุด60 กว่าเมตรโดยที่ไม่ต่อเลยนะครับเวลาขนมาก็คือต้องขนทั้งใบเลยเหมือนที่เอ็ดดี้บอกป่ะครับใช่ครับมาจากรถอย่างนั้นก็คือใช้รถยาวเลยใช่หัวตัวนึงแล้วก็เหมือนเป็นเทเลอร์ยาวมีพ่วงอีกตัวนึงรับข้างหลังเดี๋ยววันนี้ที่เรามาเราจะได้ดูอะไรกันบ้างครับที่มาเยี่ยม Wind Energy เนี่ยครับก็เดี๋ยวเราจะพาชมกังหันนะครับแล้วก็พาไปดูที่สถานีควบคุมเรานะครับคือกังหันแต่ละต้นเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่ตัวศูนย์ควบคุมนะครับเราเรียกว่าระบบ SCADA การควบคุมระยะไกลนะครับเราก็จะสามารถควบคุมโอเปเรตที่ศูนย์ควบคุมเราได้เลยนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวอาจจะพาพี่ๆขึ้นไปดูกังหันข้างบนเลยนะครับอันนี้เป็นแบบจุดวีคเลยนะครับนี่ใครที่ไม่ต้องโอนได้ออกกันไหมครับโอนได้ออกนะครับนั้นต้องไม่โกงความสูงนะครับเชียร์กันเองบอกเลยว่าต้องไม่โกงความสูงเสาที่ขึ้นไปครับสูงเท่าไหร่เอาสูงสุดเลยครับเอา157 เมตรเลยครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันพอเกินน้ำย่อยนิดๆขึ้นไปสูงขนาดนี้ครับเวลาขึ้นไปเนี่ยเราใช้วิธีการอะไรขึ้นไปข้างบนนะครับข้างในมันจะมีลิฟต์อยู่จริงๆแล้วมีในเสานี่มีลิฟต์อยู่แล้วแต่ถ้าอยากปีนขึ้นไปได้ครับมันอย่าไม่ใช่มาส่งครับพี่อะไรครับขึ้นลิฟต์ดีกว่าได้งั้นขึ้นลิฟต์ดีกว่าพี่น้องครับผมได้ครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันไหมงั้นเราไปดูดีกว่าอยากไปดูแล้วได้ครับเมื่อมาถึงออฟฟิศของ Wind Energy เนี่ยอย่างที่บอกว่าใบพัด
ใหญ่มาก ใหญ่มากไปดูไหม ผมว่าใหญ่แบบใหญ่กว่าเรือ อันนี้คือเหมือนอยู่ข้างประมาณข้างเครื่องบินอะไรสักลำหนึ่ง อันนี้จะเป็นใบที่เราดูเมื่อกี้นะครับต้นที่เตี้ยที่สุดยาว 50 เมตร อันนี้คืออิมพอร์ตจากเยอรมันเหรอครับหรือว่าไง ใช่ครั ฮะ บ แสดงว่าถ้าเสายิ่งสูงใบก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะ ใช่ครับใช่ครับเพื่อให้รับลม ฮัล มาก โหล ขึ้น เฮ้ยนี่เขียนสะท้อนออกมาด้วย อ๋อแสดงว่าใบพัด มีคนอยู่ข้างใน กลวง กลวงครับกลวง เพราะมันเป็นเรื่องน้ำหนักบางเพื่อต้องการให้มันไม่หนักจนเกินไป เปิดได้ปะครับพี่ ได้นะมันกลวงอยู่ข้างในกลวงอยู่ข้างใน เปิดได้ไหมครับพี่เปิดดีกว่า ฮัลโหล คนยังเล็กไอ้หนุ่ม จับเฉย อ๋อ ผมว่าไม่น่า ๆ จะ ยังไม่ได้เปิดเล อ๋อย เนี่ยให้ดู ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะครับเราทำจากไฟเบอร์ อ๋อโล่ง เฮ้ยโล่งเลย ถามหน่อยสิฮะ ครับ เอาเท่าที่พอเปิดเผยได้กี่ตังค์ฮะอันเนี้ย รวมเนี่ยต่อต้นเนี่ยประมาณ100 ล้านต่อต้น โดยประมาณ แล้วของ Wind Energy มีอยู่ 200 กว่าต้น 200 กว่าต้นครับ ต้นละร้อย ก็ร้อย คูณเท่าไหร่นะ 280 20,000 กว่า 20,000 กว่า 20,000 กว่า ผมขอเดิน ได้ ดูนิด ครับ นึงได้ไหมมันว่ามันยาวขนาดไหน แสดงว่าตอนที่ขนมาจากเยอรมันก็คือมาทางเรืออะไรอย่างนี้ใช่ไห มาม ฮะ ทางเรือเลยครับ เฮ้ยแต่พอดูอ่ะเชฟมันเหมือนปลาจริงๆนะ เหมือนประวาน เหมือนปลาวานอ่ะมันจะมีความแบบเหมือนครีบขึ้นไปแล้วก็อย่างเงี้ย อันนี้มันดีไซน์ให้เพื่อให้มันได้แอโรไดนามิก อันนี้ใบพัดที่จอดทิ้งไว้ตรงเนี้ยครับ เราพักเขาไว้ด้วยอะไรฮะ เราเก็บไว้เป็นสแปร์ด้วย อ๋อ เผื่อเวลามีปัญหาต้องเมนเทนแนนซ์อะไรเงี้ยครับเราสามารถเปลี่ยนได้เลย นี่คือขนาดแค่ไอตัวกังหันนะ ทีเนี้ยไอตัวที่เป็นแท่งเนี่ยแหละครับ ตัวทาวเวอร์ มายังไงอะครับ เพราะมันใหญ่เกินอะ ตัวทาวเวอร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นท่อนต่อหนึ่งต้นเนี่ยมันประมาณสัก 6-7 ท่อน แล้วก็มาประกอบเป็นท่อน ถ้าคุณด้วยตาเปล่าคุณเห็นมันจะเป็นเส้น ๆได้รอยต่อใช่ เห็นรอยต่อป่ะ ใช่ครับ คำถามที่เกิดขึ้นในใจตอนนี้คือ แล้วประกอบยังไงครับ เราจะต้องใช้เครนนะครับซึ่งเครนเนี่ยมันต้องนำเข้ามาเพื่อประกอบโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งเครนก็คือต้องความสูงขึ้นไป มากกว่า 100 กว่า มากกว่าความสูงของกังหัน ตอนนี้กูอยากเห็นเครนแล้ว อ้าวเดี๋ยวนะตอนเนี้ยอันนี้คือเสา6 ก้อนประกอบเป็นต้นหนึ่ง อ่า เคนต้องใหญ่กว่า แล้ว ต้อง เคน สูง มาก ว่า เคนมายังไงครับ ก็คือแยกส่วนออกมา เอาเคน มาประกอบ แล้ว มาประกอบกันอีก ต้องประกอบเคนประกอบยังไงครับ มันก็จะมีเอาเคเล็กมาช่วยประกอบอะครับเป็นวิธีประกอบ ซึ่งเคนเล็กอยู่เมืองไทยแล้วเนาะ ใช่ใช่ โอเค เกือบแล้วนะเหมือนเคนโอเค เอามาจากไหนอีกเอาเคเล็กมาจากไหนอีก ผมถามแบบง่ายๆแล้วกันว่าทั้งหมดเนี่ย200 กว่าเนี่ยแปลงไฟที่ได้ออกมาประมาณไหนครับ ต้องอธิบายเป็น อย่างนี้ หลัก ครับ เกณฑ์ไฟง่าย ครับ ๆ ดูว่าคุ้มไหมผมอยากรู้ คืออย่างที่แจ้งว่าเรามีทั้งหมด 8 โครงการ อยากพรีเซนต์เลยว่าจริงๆ Winergy Holding เนี่ยเป็นบริษัทแรกที่ทำโครงการกังหันลม เชิงพาณิชย์ในประเทศไทย เป็นเจ้าแรกเลยตั้งแต่ปี 2555 10 ปีมาแล้วกำลังผลิตรวมเนี่ย717 เมกะวัตต์ 1 ปีเนี่ยมันผลิตไฟได้เท่าไหร่ ก็คือประมาณ 1,800 ล้านยูนิต 1,800 ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ล้านยูนิต เราประมาณภูเก็ตทั้งเมือง 1 ปี เราจ่ายได้เลยครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ ของเราเลี้ยงภูเก็ตได้ทั้งเมือง ประมาณล้านครัวเรือน ใช่ ล้านครัวเรือนซึ่งในอนาคตเราก็มีแผนที่จะพัฒนาโครงการอื่นๆ ขึ้นไปอีก พัฒนาไปเรื่องนี้เกิด 20-30 ล้านครัวเรือนเนี่ยทั้งประเทศนะ ดีย้ำว่าอันนี้เป็นพลังงานสะอาดด้วย เพราะว่าบ้านเราเป็นที่ที่มันทำอย่างนี้ได้มันไม่ใช่ทุกประเทศนะทำได้ ใช่ครับ ต้องมีพื้นที่ ใช่ ต้องมีลม แล้วต้องมีการแบบการส่งเสริมได้ แล้วผมจำได้อีกข้อหนึ่งก็คือ มันเหมือนต้องอยู่ใกล้กับแบ็กโบนของระบบไฟฟ้าเดิมด้วย เพื่อจะ ใช่ครับ ยิงไฟฟ้าที่เราผลิตได้จากกังหันเข้าไปในระบบ ใช่ครับ ถ้าคุณมีแบ็กโบนเดิมที่มันรับได้ คุณไปต่อข้อต่อถึงไปได้ Connect ได้เลย ซึ่งอันนี้บ้านเราดันมีสิ่งนี้พอดี เฮ้ย ไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างใน ไปแม่ไปดูออฟฟิศกัน ออฟฟิศดู ไป พี่แต่อันนี้คืออะไรครับห้องนี้ อันนี้เป็นห้องคอนโทรลครับ ก็จะมีทั้ง 2 ส่วนคือส่วนที่เป็น Operation ด้วย แล้วก็ส่วนที่เป็น CSR ของเราด้วยนะครับ ครับผม เรามีการทำ CSR กับชาวบ้านด้วย เซตอาร์ที่นี่ทำอะไรครับ ก็คือดูแลชาวบ้านถ้าเกิดว่ามีปัญหาชาวบ้านมามีอะไรให้ช่วยหรืออะไร เรื่องนี้ เงี้ย ว่ามา ใช่ครับ เอาจริงๆนะ เข้ามาตอนนี้คิดว่าอยู่กรมอุตุ ก็จริงหาอยู่ เราจะมีจอใหญ่ที่ดูเรื่องระบบก็คือจากกังหันเนี่ยมันจะส่งข้อมูลเข้ามาที่ตัวจอทั้ง 8 โครงการเลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะดูระบบจากที่นี่ได้เลยนะครับว่ากังหันผลิตเท่าไหร่ต้นไหนรันเท่าไหร่ลมแรงลมเท่าไหร่ครับ อย่างจอเนี้ยที่คุณเห็นเขียวๆเนี่ย ครับ ก็จะมีเลขอยู่ อันนี้คืออะไรฮะตรงที่เขียนอยู่วินฟาร์ม เป็นตำแหน่งของกังหันนะครับอันนี้เป็นชื่อวินฟาร์มอย่างที่2นะครับที่2วินฟาร์ม อ๋อ แล้วก็กังหันเบอร์ที่001 002ครับ บรรทัดที่ 2 ผมเห็นเขียนด้วยนะ ว่าจะมีความเร็วลมกี่เมตรต่อ ใช่ครับ เซก ใช่ครับ นะฮะอ๋อแล้วก็บอกด้วยว่าผลิตไฟได้กี่ ได้เท่าไหร่ กิโลวัตต์โทษนะฮะพี่ทำอะไรบ้างครับวันหนึ่ง ก็มอนิเตอร์ดูอีเวนต์อะลามครับ และดูโปรดักชันด้วยครับ อะไรคืออีเวนต์อะลามครับพี่ อ๋อ เหตุการณ์ที่เกิดบนกังหันครับ อย่างเช่นตอนนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับพี่ อ๋อ ก็ปกติดีครับ อะไรบ้างที่จะทำให้เกิดสีแดงหรือความผิดปกติในระบบครับ มันก็จะมีอย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ หรือว่าอุณหภูมิที่มันร้อนเกินไป หรืออะไรแบบเนี้ยครับมันก็จะเตือนออกมา นกเอี้ยงบินเกาะมีไหมพี่นกไม่มีเนาะนกเอี้ยงเนาะ ผมถามถึงขั้นตอนก่อนที่จะ
อินสตอลไอตัวกังหันลงไปนะครับ ครับ เห็นพี่แป๊ะบอกว่าเราต้องไปวัดลมก่อน ใช่ครับ ไอวัดลมเนี่ยทำไงครับ เราจะมีเสาวัดลมเราเรียกว่าเสาวัดลมนะครับแล้วก็อย่างโครงการหนึงเนี่ยเราอาจจะตั้งไว้ 1-2 ต้นนะครับวัดเป็นเวลา 1-2 ปี เพื่อให้รู้ว่าซีซันอลของลมเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าลมเองเนี่ยมันไม่ได้มาทุกฤดู แล้วก็กลางวันกลางคืนก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเก็บเรคคอร์ดไว้ตลอดปีเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนไหม แล้วไอเสาวัดลมเนี่ยครับมันใหญ่เท่ากับเสาปกติที่เรา ไม่ครับเป็นเสา install เล็กๆเป็นเสาเล็ก อาจจะประมาณกี่เมตรครับ ๆความสูงเนี่ยเท่ากัน แต่ว่าเป็นเสาสามเหลี่ยมแล้วก็ขึงด้วยลวดสลิงแล้วเราเรียกว่าเสากาย เหมือน นะครับ พวก มัน เสา ไดอะมิเตอร์ประมาณสัก60 เซนนั่นเอง เพราะว่ามันแค่ตั้งอุปกรณ์อินสตูเมนต์ข้างบนเท่านั้นเองครับ เหมือนพวกเสามือถือ ใช่ ไหม ถูกต้องครับ อ๋อ ถูกต้อง แต่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน ถูก แม้ ต้ ก อง ระทั่งเป็นตัวเล็ก ใช่ครับ ผลลัพธ์เข้ากัน เพราะว่าไอ้ตัวอินสตูเมนต์มันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วว่าเราจะต้องติดตั้งที่ ตามหลักฟิสิกส์คือลมจะเหมือนกันรับลมได้เหมือนกัน ไม่ใช่ใบใหญ่ใบเล็กได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าติดเตี้ยแค่เนี้ยกับข้างบนก็คนละลมกัน ใช่คือเวลาเราติดที่ระดับที่เราคิดว่าเราจะติดตั้ง เพื่อให้มันรีเลทความสูงที่ตรงกับความเป็นจริง ทีนี้ถามแบบคนไม่รู้จริง ๆ แล้วมาติดอย่างเงี้ยครับกลางวันกับกลางคืนอันไหนลมดีกว่ากันครับพี่ ให้ถ่ายครับ เฮ้ยเราลองเดากันดูไหม กลางคืนผมว่าก ลางคืนมั้ง เหมือนจะเป็น ผมว่ากลางคืนไหมมันเย็นไหม กลางคืนครับถูกครับแล้วคิดว่าหน้าไหนลมดีที่สุดครับ หน้าไหนลมดีสุด อีสาน หน้าร้อนดิหน้าร้อนก็คือลมแปรปรวนไง ผมว่า ผมว่าหน้าฝนเฮ้ยไม่ใช่หน้าหนาวดิหน้าหนาว ไอ้ ล ผม มแร ลอง งเดาว่าหน้าฝนแล้วกัน หน้านี้นะครับหน้าหนาวครับ หน้าหนาว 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 เพราะอะไร ลม ครับ ดี พี่ มันเป็นฤดูที่ลมมันมาพอดีช่วงหน้าหนาว T4T เคยกล่าวไว้ ลมหนาวมาเมื่อใด พลังงานไฟฟ้ามาเหมือนนั้น เฮ้ยพูดถึงการเทสเพราะลมเราไม่รู้ลมมันไม่นอนถูกไหมมันต้องเทสลมปี 2 ปี เพราะลมมันมีขึ้นลง หนึ่งคำถามครับ ครับ ถ้าในหน้าฝนมันมีพายุขึ้นมา ครับ แล้วลมมันแรงมาก อ๋อโอเค ใบพัด จะเป็นยังไง เราเอาสตาร์ทก่อนกังหันเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีสเปคของมันว่ามันจะเริ่มหมุนที่ความเร็วเท่าไหร่อย่างของเราเนี่ยจะหมุนที่ความเร็ว3 เมตรต่อเซกจะเริ่มหมุน ความเร็วลมใช่ไหมค ครับ วามเร็วลม 3 เมตรต่อเซคัน แล้วพอมันหมุนเร็วมากจนกระทั่ง เช่นทอร์นาโดมาหรือลมพายุมาแรง อ่า 25 เมตรต่อเซกกังหันเนี่ยมันจะปรับหมุนไปตัวเอง แล้วก็หยุดอยู่กับที่เพื่อไม่ให้มันเกิดอันตรายกับตัวมันเอง มันมีระบบอัตโนมัติ คือถ้ามันเร็วไปมันจะหยุด ใช่ครับ มันจะหยุด แต่ว่ามันต้องเป็นความเร็วระดับที่เป็นแบบคล้ายๆกับพายุอะครับ คือถ้ามันพายุมาก็ปกติก็ได้มันก็ไปของมันเรื่อย ใช่ใช่เพราะว่าในตัวเองเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ทั้งในแง่ของความเร็วลม แล้วก็ทิศทางของลมด้วยเพราะฉะนั้นกังหันเนี่ยมันสามารถที่จะหมุน360 องศาด้วยตัวมันเองได้ อ๋อเพื่อรับลม เพื่อรับลม แล้วก็มีการวัดว่าความเร็วลมเท่าไหร่ มีการปรับตัวพิชของใบพัดเนี่ยได้เองด้วย ใบพัดมันก็จะหมุนเพื่อไม่ให้ต้านลมเลย ตัวใบพัดเนี่ยถ้าเราเห็นข้างนอกเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ แต่พอลมมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะอย่างนี้เลย อ๋อหมายถึงไอ้ตัวแกนมันก็จะขยับได้ด้วย ใช่ใช่ อ้าวขยับได้หมดเลย ใช่ครับ แล้วก็กังหันก็จะสั่ง stop ทันทีอัตโนมัติ โอ้ปลอดภัย เพื่อ ก็จะปลอดภัย เพื่อไม่ให้กังหันมันมีปัญหา แต่เท่าที่ไปยืนใกล้ๆเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีเสียงดังอะไรเหมือนว่าวุบวุบวุบไม่ใช่ แต่เรายังอยู่ค่อนข้างไกล ซึ่งเดี๋ยวพอเราไปใกล้ๆตรงเสา ๆ เดี๋ยวพอนายเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่งนายดีกว่า ได้เดี๋ยวขึ้นไป อาจจะได้อยากไปเห็นใกล้ๆอยากไปจับอยากไปดูแล้วก็อยากไปฟังเสียงเนาะ ทีนี้ถ้าจะขึ้นกังหันเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตแนะนำผู้เชี่ยวชาญคุณเคลลี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เคลลี่จะเป็นเอ็กซ์เพรสทางด้านกังหันลมของทีมบริษัทวินแอนซี่ พูดไทยได้ไหมครับ นิดหน่อย นิดหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ He will go with you Okay ครับ you can come too No I love to watch safe I know but He's okay afraid of height okay you can come You are very friendly can it's very safe Let's check together yes it's you climb in lift go up it's like you're inside a building in Bangkok ได้ยินยังไปดูวิวสวยๆนะไปดูวิว โอ้ยผมฟังเขาพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ พี่เขาพูดว่าอะไรเรื่อง น่ารักเขาน่ารักพูดไทยได้งั้นไปดูดีกว่าครับอยากไปดูนะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ reference ว่ามันใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวผมเดินไปเทียบกับเสา คุณไปหน่อยคุณไป ลุกว่ะ นี่คือคนสูงประมาณ 180 180ไอ้นี่สูงเท่าไหร่นะ108 185 โอ้โห คือคุณตัวเล็กไปเลยอ่ะโอ้โหยิ่งกว่าองค์พระประธาน ใหญ่มาก ถามหน่อยฮะไอ้ตัวกังหันนี้1ต้นเนี่ยในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ ที่ส่วนตรงนี้ก็เราเรียกว่าทาวเวอร์ Tower นะครับอยู่ข้างบนเลยเนี่ยก็จะเห็นใบพัดที่อยู่ด้านนอกเห็นไหม ครับผมใบพัด แล้วก็ตัวนาเซลที่เป็นคล้ายๆกับเป็นก้นกังหันตรงนาเซลตรงนั้น ครับ ส่วนในนาเซลเนี่ยมันก็จะมีพวกเจเนเรเตอร์มีเกียร์บ็อกซ์นะ มี ครับ อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ที่คอยผลิตไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้า ขึ้นมา ครับ แล้วก็มีหม้อแปลงที่อยู่ข้างบนด้วย เพื่อที่จะแปลงระดับไฟลงมาข้างล่างนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ควบคุมครับ ในการ
การทำงานก็คือพอหลังจากที่ลมมาเนี่ยไอ้ตัวนั้นจะเป็นการเก็บพลังงานและแปลงพลังงาน มันก็จะหมุนเพลา แล้วจากนั้นเนี่ย เพลากลางเข้าไปที่ตัวเกียร์บ็อกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเฟืองทดด้านนอกที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นว่าหมุนช้าๆเนี่ยแต่ข้างในเนี่ยมันเป็นเฟืองทด ครับ เพราะฉะนั้น1รอบเนี่ยมันอาจจะหมุนข้างในเนี่ย60 รอบ คือหมุนเวลาคุณเห็นอย่างเงี้ยรอบนึงเนี่ยแต่จริงมันคือหมุนหลายรอบอยู่ พอมันหมุนได้ความเร็วที่มากขึ้นเนี่ย ครับ มันก็จะไปเข้าที่เจเนเรเตอร์ตัวขดลวดเซเตอร์กับโรเตอร์เนี่ยมันก็จะหมุนแล้วทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นแต่พลังงานไฟฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเข้าที่ตัวหม้อแปลงเพื่อแปลงไฟให้มีแรงดันที่สูงขึ้น ครับ แล้วก็เอาส่งลงมาด้านล่างแล้วก็จะมีตู้ควบคุมด้านล่างอยู่ แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยเทอร์ไบน์แต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีสายไฟใต้ดิน ซึ่งตอนเนี้ยเราจะมองไม่เห็น แต่ว่าข้างล่างเนี่ยอยู่ใต้ดินต่อจากเทอร์ไบน์ไปหาเทอร์ไบน์แต่ละต้น แล้วก็วิ่งไปหาเดี๋ยวเราจะต่อไปเราจะไปดูที่สับสเตชันอีกทีหนึ่งสถานีไฟฟ้าเอากันตรงนี้ก่อน ไปดูกันไหมอยากให้เดินโฟล์มาเดินโฟล์มาเลย ได้ครับ แล้วความกว้างของเสาอันนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ ในมิเตอร์ด้านล่างประมาณ6 เมตร 50 รถตรงนี้ที่เป็นวิตาสนี่ก็น่าจะของ เป็นทีมงาน ะฮะ ของกังหันครับ โอ้เล่นมุกกันโคตรแบบ เรื่องจริงคืออันนี้คืออะไรครับพี่ เป็นทีมงานที่ดูแลเรื่องกังหันเราอยู่ครับ อ๋อเป็นทีมเอนจิเนียร์หรืออะไรก็ตามอ๋อก็คือคุณเคลลี่นี่แหละ ผมถามหน่อยสิสำหรับคนที่ไม่เทรนคือคนทั่วไปอย่างผมเลยเนี่ย ครับ ผมอยู่ได้ถึงจุดไหนฮะ ก็คือจริงก็คือจะอยู่ได้บริเวณตรงนี้ เท่านี้ ะครับที่การเข้าไปเนี่ยก็จะต้องมีการเทรน ต้องเทรนละ อ่า ซึ่งผมบอกตามตรงนะฮะ เอาเฉพาะผมนะ อืม แค่ผมยืนบนในขั้นเนี่ยผมกลัวแล้วนะความสูงเนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมต้องฝากคุณ โอเค วันนี้ใครจะเป็นคนขึ้นไปครับข้างบนคุณขึ้นใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรข้างบนมีอะไร ถ้าคุณเข้าไปผมขออย่างได้ไหม อ่า ผมฝากคุณถ่ายมาให้ผมดูด้วยได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวคุณถ่ายแล้วกันผมเอากล้องทีมงานไปไหนแล้วคุณ อ่า ถ่ายเล่นหน่อย เพิ่งได้ยินเสียงกังหันลม พอยืนถึงตรงเนี้ยด้านใต้มันจริงๆอ่ะ ประมาณ เพิ่ง นี้ เริ่มได้ยินเสียงแค่นี้ นิดเดียว ไม่ดังนะ เบากว่าเครื่องดูดฝุ่นเบากว่าเครื่องซักผ้า เอาเนี่ยขอฟังนิดนะเหมือนคลื่นนะเหมือนคลื่นเนาะ คลื่นทะเลยังดังกว่า First of all คุณเคลลี่เหมือนบอกว่าเราต้องเรียนรู้ ใช่ครับ ก็คือเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับ เราก็จะต้องมีทีมงานเนี่ยที่เทรนก่อนที่จะขึ้นไปก่อนด้วยครับ เดี๋ยวนะฮะต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอครับ ใส่ครับต้องใส่ เพื่ออะไรครับ สำหรับอุปกรณ์ป้องกันการตกครับ ผมอธิบายก่อนตอนนี้ที่คุณเห็นอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นเหมือนพวกอุปกรณ์ทั้งพวกปีนเขาอะหรือพวกที่เขาทำงานเกี่ยวที่สูงที่เขาต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม ครับผม อันนี้ทุกคนที่ขึ้นไปต้องใส่แบบนี้ด้วย ต้องใส่ครับ เพื่อเวลาทำจะได้มีเซฟตี้ว่า ไม่มีทางล่วงแน่นอน ใช่ครับใช่ครับ ปลอดภัยไว้ก่อนเราเริ่มเทรนกันได้เลยครับยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเริ่มต้นเราจะทำการไซต์แอคชั่นก่อนครับ ครับ ซึ่งเบื้องต้นจะมีพี่เซฟตี้รออยู่ด้านในเดี๋ยวผมไปตามพี่เขาลงมาไซต์แอคชั่นก่อน แล้วพี่เขาอยู่ข้างในเหรอฮะเขาไม่ออกมาเหรอฮะหรือยังไง มาแล้ว เปิดออกมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อโบ๊ทครับ คุณโบ๊ททำอะไรที่นี่ครับ เป็น Service Technician ครับ แล้วก็มีหน้าที่เป็น Safety Representative ของฝั่งทางด้านเวตัดครับ งั้นเริ่มขั้นตอนได้เลยครับ ปกติคือเราจะมีเป็นการ์ดครับ เหมือนกับเป็น Safety เป็น Site Inspection Guard เหมือนกับว่ามีกฎระเบียบในการทำงานที่นี่ว่าในการเข้าวิสิตไซต์หรือในการเข้าทำงานในไซต์อะครับมีข้อปฏิบัติอะไรบ้าง อย่างเช่นเรื่องของ PPE ครับหรือว่าการทำงานบนที่สูงเนี่ยครับต้องมีการใส่ Safety Harness ต้องมีการใส่ Vest Jacket ต้องมีการใส่ Safety Boot ก่อนเข้าไซต์หรือว่าแว่น Safety ในการทำงาน โอเค ประมาณนั้นฮะ คือตัวนี้ใช่ไหมครับหนักไหมครับพี่ขอหยิบสักอันได้ไหมฮะ ประเมินจากตาน่าจะ7โลอ่ะ โอ้โหนี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้ต้องใส่นะถือไว้คุณ โอ้โห ตรงนี้ไม่มีอะไรอยากพูดกับกล้องผมนะ ไม่ผมพอใจแล้วคือตอนแรกผมเห็นฮาร์เนสเยอะๆเนี่ยผมคิดว่ากูต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่า ถ้าอยู่ข้างในไม่มีปัญหา เขาเกี่ยวเซฟหมดพวกนี้เขาเกี่ยวเซฟเวลาคำพูดแบบเหมือนตึกไงเอาเขาเซฟหมด จากที่ดูมาครับคือทีมเทคนิคของทาง Win Energy นี่ก็ดูโปรนะ โปร ดูมีศักยภาพมากเลย ถูกต้องครับผมดูแกนติดอุปกรณ์ดีกว่า เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยจะใส่ยากกว่าปกติ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ของคนที่โรยตัวได้เดี๋ยวนะทำไมกูต้องใส่อันที่โรยตัวได้ล่ะ เอาพูดอะไรอีเวคูเอตมีคำถามในใจครับว่าการที่จะมาทำอาชีพเอนจิเนียร์ที่ขึ้นไปดูพวกเสาสูงอย่างเงี้ยพี่ทำอะไรมาก่อน เริ่มต้นเราก็มาดูการ maintenance เริ่มจากประสบการณ์เก็บประสบการณ์จากพี่ๆเขาเลยครับ ก็คือมาเริ่มงานที่นี่เลย ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะต้องเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญในการอย่างเช่น อาจจะเคย โดดร่ม ตึกสูงมาก่อน ไม่มีครับไม่มีใช่ ค่อยๆฝึกเอาค่อยๆเทรนเอา ใช่ครับ เอากล้องให้พี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่แกหน่อยแกเดี๋ยว ไปเดี๋ยวมันมืดไม่ใช่แล้ว โอเคโชคดีนะ อันนี้คือด้านในนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย2ตู้เนี่ยครับ ตู้คอนโทรลของตัวกังหันลมตัวอยู่ด้านล่าง ซึ่งไอตัวไฟเนี่ยนะครับ พอกังหันมันหมุนปั๊บ
ไฟกระแสตรงจะมาจากข้างบน เป็นกระแสสลับเลย อ๋อแปลงเป็นกระแสสลับจากด้านบนเลย เป็นกระแสสลับอยู่แล้ว อ๋อ ครับแล้วมันก็จะมาตามสายเส้นนี้เส้นสีดำเส้นนี้เลยลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ลงดินลงไป อ๋อที่บอกว่าเราลายสายไฟเพื่อส่งเข้าระบบเข้าไปให้คนใช้เนี่ยเราเดินสายไปใต้ดินอยู่แล้ว ใช่ครับ ส่วนทางขวามือของผมเนี่ยนะครับ ตรงนี้ จะเป็นลิฟต์ที่สำหรับไปขึ้นกังหัน ปึ๊บซึ่งเรามองขึ้นไปคุณเห็นสลิงตัวนี้ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยอดสุด แล้วก็จะเห็นว่ามีเหมือนเป็นชั้นเป็นแพลตฟอร์ม เพราะว่าเป็นจุดพักได้นะครับในต้นหนึ่งมันจะมีอยู่5แพลตฟอร์ม ซึ่งก็จะเหมือนกับที่พี่แป๊ะบอกไว้ว่า ตอนที่ไอตัวเสาตัวเนี้ยครับมาเขาจะแบ่งเป็นท่อนๆมาอยู่แล้ว ใช่ครับใช่ ก็คือ1ท่อนก็จะเป็น1แพลตฟอร์มขึ้นไป โดยประมาณ แล้วสำหรับเขาเรียกว่าทีมช่างหรือทีมเอนจิเนียร์ที่เขาต้องขึ้นไปข้างบนก่อนที่จะมีไอลิฟต์ตัวเนี้ยครับต้องทำไงครับ ก่อนอื่นเขาก็ต้องประกอบเสร็จแล้วก็มาประกอบตัวบันไดตัวแลดเดอร์ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ทางทีมติดตั้งเนี่ยก็จะมีความชำนาญใช้แลดเดอร์ตัวเนี้ยในการที่จะขึ้นไป ก็คือปีนเอา ปีนเอา 150 เมตรก็ต้องปีนเอา ใช่ครับตัวเนี้ยที่จะเป็นตัวล็อกเซฟตี้ล็อกขึ้นไปขึ้นข้างบนนะครับอันนี้จะเป็นตัวล็อกเวลาขึ้นไปมันก็จะล็อกตลอดนะครับ อ๋อตอนนี้ที่คุณเห็นว่าตรงลิฟต์เนี่ยมันไม่มีลิฟต์อยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าคุณเคลลี่ขึ้นไปกับพี่เอนจิเนียร์อีกคนหนึ่งซึ่งเห็นคุณเคลลี่บอกไว้ว่า15สำหรับขาขึ้นนะครับแล้วก็ขาลงอีก10นาทีเราก็รอครับรอคุณเคลลี่ปล่อยลิฟต์กลับลงมาคือเมื่อกี้นี้คุยกับพี่แป๊ะไว้ว่าถ้าเป็นพวกโซลาร์เซลล์ไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์จะเป็นกระแสตรงใช่ครับแต่พอเป็นกังหันมันจะออกมาเป็นกระแสสลับ เลยใช่เพราะตอนแรกอ่ะผมงงว่าทำไมไม่มีตัวอินเวอร์เตอร์หรืออะไรที่แปลงนั้นแล้วพี่แป๊ะบอกว่าให้ดูตรงนี้มันคืออะไรครับตรงนี้มันจะเป็นสกีมาติกของตัวกังหันนะครับก็จะมีตัวแกนนะครับแล้วก็มีตัวอันนี้เป็นหม้อแปลงที่สำหรับเป็นตัวเขาเรียกเป็นออกซิเลียรี่เป็นตัวหม้อแปลงตัวช่วยสำหรับใช้ไฟทำพวกไฟเลี้ยงจ่ายไฟเลี้ยงให้กับระบบจะเข้าเป็นกระแสสลับแล้วก็ออกเป็นกระแสสลับเลยแล้วพวกโวลต์ที่เราได้อะไรออกมาจากตัวระบบเลยครับมันประมาณเท่าไหร่ครับจากข้างบนลงมาเนี่ยเราจะออกมาเป็นแรงดัน690โวลต์เราเรียกเป็นระดับแรงดันนะครับแรงดัน690โวลต์แล้วก็ผ่านหม้อแปลงในโครงการเราเนี่ยเราใช้เป็นอัพเป็น 33,000 โวลต์เป็นแรงสูงเพื่อส่งออกไปไกลๆต่อใช่ครับอีกอย่างที่ผมลืมถามพี่แป๊ะไปคือเวลาที่เราจะดูว่าโลเคชันตรงไหนสามารถส่งไฟเข้าไปในระบบกลางได้ครับต้องห่างจากระบบกลางไม่เกินกี่กิโลเมตรครับเราถึงจะถือว่าโลเคชันนั้นใช้ได้จริงๆโลเคชันมันไปได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องสตาร์ดี้ร่วมกับทางการไฟฟ้าว่าจุดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยเขาเรียก capacity หรือมีความต้องการที่รับไฟเนี่ยได้อย่างเพียงพอไหมอย่างเช่นของเราเนี่ยโครงการนึงเนี่ย90 เมกะวัตต์งั้นเราก็จะต้องเช็คกับทางการไฟฟ้าว่าจุดที่เราเชื่อมต่อเนี่ยไฟฟ้าสามารถรับ90 เมกะวัตต์เราได้ไหมถ้าได้แล้วก็สามารถที่จะต่อสร้างสายส่งแล้วก็จ่ายไปที่จุดรับนั้นแล้วตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้เวลาขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะครับลิฟต์ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่240 กิโลกรัมเดี๋ยวขึ้นลิฟต์แล้วครับซึ่งระหว่าง10นาทีนี้โบ๊ททำงานอดิเรกอะไรครับผมกำลังหาเรื่องคุยกันอยู่เพราะว่าถ้ายืนกันเงียบๆ10นาที15นาทีนี่ก็ลำบากเหมือนกันดู YouTube ดู YouTube ใช่ไหมครับน่าจะมีรายการดีๆอยู่ในดวงใจเช่นTiger Kai Channel ครับอยู่เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นคือลิฟต์มันไม่ใช่ลิฟต์นิ่งๆเหมือนลิฟต์ในห้างนะครับมันค่อนข้างโยกได้ครับนั่นโบ๊ทโยกโชว์ซะด้วย โอ้อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่กลัวความที่แคบอ่ะน่าจะมีปัญหากับลิฟต์ตัวนี้แน่ๆเดี๋ยวผมขึ้นไปยืนแน่เนี่ยความแคบประมาณนี้ครับอันนี้คือยังไม่ปิดประตูนะเดี๋ยวถ้าปิดประตูนี่ก็คือโอ้โหไหลชนไหลอ่ะแถวตอนเรียง1ปิดระยะไปครับขออนุญาตนะครับครับผมตอน
อนนี้เรามาถึงแพลตฟอร์มที่1นะครับซึ่งก็น่าจะสูงจากพื้นไม่เท่าไหร่เหมือนเพิ่งถึงตึกชั้น 2มันมีทั้งหมด5แพลตฟอร์มสำหรับคนที่กลัวความสูงเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในลิฟต์แล้วไม่เสียวนะเพราะว่าลิฟต์มันเป็นลิฟต์ปิดมันไม่ใช่ลิฟต์แก้วคุณจะมองไม่ค่อยเห็นข้างนอกว่ามันสูงแค่ไหนมองออกไปก็จะเหมือนอยู่ตึก5-6 ชั้นเพราะว่ามันจะค่อยๆแบ่งไปทีละแพลตฟอร์มอย่างนี้ก็แปลว่า Wind Energy มีเสาอยู่270ต้นก็ต้องมีลิฟต์แบบนี้270ตัวโอ้ my god โอ้โหเบรกได้น่ากลัวที่สุดเลยตอนนี้เราก็มาถึงเกือบยอดของตัวกังหันแล้วนะครับซึ่งแปลว่าไอ้พื้นที่อยู่บนหัวเราตอนนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มสูงสุดเป็นชั้นยอครับมันจะเขาเรียกว่าตรงนี้คือเป็นเซอร์วิสชั้นแพลตฟอร์มชั้นเซอร์วิสลิฟต์ครับถัดไปก็จะเป็นชั้นยอครับยอเด็กแล้วเลยจากชั้นยอเด็กไปก็จะเป็นนัสเซลก็คือเป็นตัวที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้ต้องปีนใช่ไหมครับใช่ครับนะครับผมต้องใส่ถุงมือตัวนี้นะครับกันลื่นนะครับตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งครับคือบันไดอันเนี้ยเราต้องปีนขึ้นไปใช่ป่ะแล้วผมมีกล้องด้วยพี่จะถืออะไร ชอบหน้าโบ๊ทตอนเนี้ยเหมือนโบ๊ทก็แบบว่ามึงถามกูได้ยังไงมึงทำไมไม่ถามตัวเองเดี๋ยวนะไอตัวกล้องนี้ก็ไม่ได้มีตัวเกี่ยวอะไรซะด้วยทำไงวะเนี่ยไม่มีสายสะพายกล้องมาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดก่อนผมต้องหาวิธีเอากล้องขึ้นไปให้ได้แหละตอนนี้โบ๊ทให้ทางออกกับเราแล้วนะครับโบ๊ทบอกว่าให้ทำแบบนี้ครับพี่เอากล้องวางไว้ที่ตักตรงนั้นแล้วก็ปีนมือเดียวเอาหลังพิงกับผนังไปนะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปซึ่งโบ๊ททำงานที่นี่ทุกวันโบ๊ททำได้อยู่แล้วนะครับแล้วกูล่ะนี่นะครับสร้างความลำบากให้ตัวเองปีนด้วยนะฮะถ่ายด้วยเอาละครับตอนนี้ยากขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวผมวางกล้องไว้ตรงนี้เอาทางนู้นใช่ไหมครับโอเคครับยังนะครับยังไม่ถึงยอดนะครับอันนี้เรียกว่ายอเลยนะครับชั้นยอครับชั้นยอ What is yaw Yaw it means you can turn around 360 degrees so that the turbine can move all the time to the wind all the time no one has to tell the turbine what to do it does it by itself so it'll turn itself to follow the wind all the time Okay and above us right now what you see is the gearbox alright so the gearbox is about 36 metric tons so that's 36 Thai elephants I love your unit yeah it's easy to understand yeah. A Thai elephant's about 1 ton yeah so what next we do okay so if we go up to the next level you'll see the motors that actually turn the machine around Okay. So right now that we are here, will the turbine move at this time? No, it's switched off. Alright. So it's safe for us to go inside. แสดงว่าถ้ามีคนขึ้นมา maintenance อะไรก็ตามเราต้องปิดก่อนเพราะไม่งั้นเกิดเรายืนอยู่แล้วมันหมุนอันตรายใช่ทุกครั้งก่อนที่เราจะขึ้นผมสต็อปแดงล่างแล้วโอเคครับไปต่อครับโอเคขอบคุณครับที่เราเห็นนะครับคือด้านในของไอ้เจ้าตัวที่เป็นกล่องอยู่ตรงปลายยอดของกังหัน Where's the turbine? This way? The blades are there. The whole thing is called the turbine. Turbine blades, gearbox, generator. This one is generator? That makes electricity. Alright. So what about that box, that cabinet? That's a control cabinet. So it's all the brains of the machine sits there. Alright. And behind that door is a transformer. So not the robot. Nope, transformer robot. Good question. That makes the power. We generate power at 690 volts. So in your home in Bangkok, you have power at 240. Yeah. Around there. 220, 240. Yeah. So we have 3 times that. Then we make it 30,000? 33,000. So that machine behind there, we can't go in there. We'll actually we'll take it from 690 to 33,000. นั่นก็คือเครื่องเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนศักไฟนะครับทำให้โวลต์มันสูงขึ้นเพื่อการส่งไฟออกไปซึ่งอยู่ it's behind the wall Yes, behind it. Okay that's why we have a lot of sign here You can use high voltage, be careful, so if the technician wants to open there and he does it wrong, the system will actually protect him and make sure that
it trips the power downstairs. Trips, makes it safe. Oh, okay. So the turbine supplier builds in all these extra protections to protect people. Oh, okay. So it's good. Yeah, as you say, it's safe. It is safe. It is. The turbines are safe. But anyway, you need training and somebody who knows what to do up here to And come with Thai you. engineers are really good. So as you can see, all the people working on the turbines are Thai. So Thai universities train people very well. And so when they do the training, it's easy. Alright. So it's they're smart, they're intelligent, they can do the job. Alright. So which is great for me. Okay. And now I see the hatch right there. Yes. Okay. Is it to the outside? Yeah, we can go outside. โอเคครับ Look like ตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องเปิดอยู่โอ้ my god โอ้โหตรงนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับผมจะพยายามจับไม่ให้กล้องหลุดมือนะครับอันนี้คือวิวข้างบนครับ ก๊อปปี้ครับพี่เดี๋ยวตอนนี้พี่ก็ขึ้นแล้วก๊อปปี้ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าทุกๆ ครั้งที่เราจะขยับตัวไปเราก็ต้องเอาตัวคล้องนี่ไปคุกไว้กับมัน เราถึงมี2 point ไงครับ อ๋อ ใช่ครับ โอเคครับ กด1 point ถอด1 point ใช่ครับก่อนที่พี่จะปลด point นี้พี่ต้องมา point นี้ก่อน โอเคครับ โอเคครับพี่ตามผมมาตัวนู้นมานี่ ว้าวจะบอกว่าเมื่อขึ้นมาบนเนี้ยมันสูงจนคุณจะไม่รู้สึกกลัวความสูงเลยเพราะว่ามันเหมือนมันเลยจุดที่คุณควรจะกลัวความสูงไปแล้วอย่างโดดหอรอดอเนี่ยมันจะประมาณตึก 3-4 ชั้นอันนั้นผมยังเสียวกว่านี้อันนี้มันแบบมันรู้สึกเฉยๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็มัน stable มากๆเมื่ออยู่บนนี้นะครับแล้วก็ normally any weather condition that prevents any staff to go up here Yes, when it gets too high wind speed, say around about 10 meters per second, we say don't come up. โอเคถ้าลมเร็วมากๆเกิน10 เมตรต่อวิก็จะไม่ให้ขึ้นมา maintenance อะไรแล้วก็ตัวเทอร์ไบน์เองก็ it will lock itself also This turbine will keep running till 20 meters per second. Alright. So it'll keep working. ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับใบพัดจะยังขยับอยู่น้อยๆเลยนะครับช้าๆเลยโอเค So as far as you can see that way, and as far as you can see that way, that's all the turbines for wind energy holding. every turbine I see right now 270 turbines. เอ๊ะแล้วช่องตรงนี้ไปไหนครับพี่ ลงด้านล่างเหมือนกันครับเวลาเรามีการ maintenance ทางด้านหลังของเทอร์ไบน์ใช่ไหมครับเราก็จะเปิดเพื่อให้อากาศถ่ายเทใช่ครับตอนแรกคิดว่าจะชะเง้อหน้าออกไปดูเพื่อนๆดีไหมแต่เนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ใกล้เสามากใช่ไหมครับผมต้องไปยืนขอบมากไอ้ตรงนั้นน่าจะเสียวอยู่ส่วนอันนี้คือในช่องที่ผมถามพี่เขาตะกี้นะครับว่าไอ้ช่องนี้เอาไว้ทำอะไรก็เป็นสำหรับ maintenance อะไรสักอย่างอ๋อโอเคผมนึกออกแล้วไอ้นี่ก็คือเจเนเรเตอร์นะครับไอ้ดำๆไม่ใช่ใช่ไอ้ดำๆนี่คือเจเนเรเตอร์โอเคครับนั่นคือห้อง transformer ที่เมื่อกี้คุณเคลลี่บอกไว้ที่มีป้ายเตือนความอันตรายหลายๆตัวตรงนี้ครับวันนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้นะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาทำ maintenance หรือว่าอะไรกันถึงจะทำผมถ่ายไปคุณดูคุณก็น่าจะงงๆกันแหละว่าเขาทำอะไรกัน so after this we go back down โอเคครับไปครับลงลิฟต์ครับ So if you look at the blades outside, those blades each weigh 17 tons. so in total this turbine the whole system The top section's about, this section you're in is about 250 tons. So you look at that, the gearbox, the generator, you've got all the metal things to hold it together. It's the mainframe and connecting to the tower. So each tower section's around about 180 to 200 tons of steel. So there's a lot of steel that we put here. so the foundation of this turbine the whole thing how deep we have to Those foundations are about 6 meters deep and they're about 17-18 meters wide. Like from the center all the way around, and it's about 400 to 500 tons of concrete and steel. So if you think about the turbine as like a palm tree, if the foundation is secure, the turbine can move in the wind. It actually can, the steel can move, and so it has to do that. And so the foundation keeps it secure. นะครับผมเห็นการหมุนอยู่เล็กน้อย So what we see over here is we have the blades connected to the blade bearing into the hub. From the hub it comes through the main shaft over here. So the main shaft is this main section over here which is covered by these covers.
comes to a gearbox. This gearbox speeds up to approximately 1,500, 1,500 to 1,600 revolutions per minute. Goes to a generator at the back. That generator can generate electricity up to 3 megawatts. 3 megawatt 3 megawatts. So this is a 3 megawatt turbine or 3,000 kilowatts. Yes, Right. correct. And it generates at 50 hertz. 50 hertz okay That's the now sound. I don't understand Yeah, that's the way the cycle actually operates in electricity. So 50 hertz. So there's two different ways we generate electricity. One's 50 hertz and one's 60 hertz. So most of the world's 50 hertz. Japan and America, 60 hertz. Only half of Japan. there is nothing better or worse it's just different standard Just different standard how they developed as a country. So one's not better than the other. okay So, and then from there, from the generator, it goes into the transformer at the back. It goes from 690 volts up to 33,000 volts. all right And then it goes down the tower. So when you go down the tower, you'll see these cables. It's going down the tower, and from there it's going to the substation. okay And then from the substation, it goes to EGAT. EGAT EGAT. โอเคก็คือไฟฟ้าฝ่ายผลิตโอเคครับเอาละครับตอนนี้เราก็จะลงไปจากทางที่เราขึ้นมาแล้วครับก็คือทางนี้ตอนนี้เรียบร้อยออกมาข้างนอกแล้วคนอื่นไปไหนอะ ไปห้องน้ำหมดแล้วพี่ ซึ่งหมายถึงห้องน้ำหมายถึงว่าที่ร้านกาแฟ ใช่พี่เดี๋ยวพี่คนเดียวแล้วตอนนี้ วัด เดินทิ้ง จริงๆอีกนิดนึงพวกหนูก็จะไปละ จริงเหรอ ตื่นเต้นจริงๆที่คุณไปดูมาโอ้โห ยอดเยี่ยมครับคุณ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย จะบอกว่าในนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เอาหนึ่งก่อน คือพอคุณเข้าไปในลิฟต์มันไม่ใช่ลิฟต์แก้วคุณนึกออกปะพอปิดปั๊บเหมือนคุณอยู่ในกล่อง กลายเป็นว่าคนกลัวความสูงไม่น่าจะมีปัญหา คนที่มีปัญหาคือคนที่กลัวที่แคบเพราะสภาพมันจะเหมือนอยู่อย่างเงี้ยมึงอย่าหันหลังให้กูสิไอ้นี่กูเคยชิน ไม่หนังเกี่ยวกับลิฟต์เขาจะเป็นหนังประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วพอขึ้นไปข้างบนแล้ววิวสวยไหม พอขึ้นไปข้างบนมันก็ไม่เห็นอะไรข้างนอกอยู่ดี เพราะว่ามันเหมือนเป็นห้องหนึ่ง ก็เป็นข้างนอกอีก ใช่เพียงแต่ว่าคุณเคลลี่อ่ะถามผมว่าอยากขึ้นไปข้างบนไหมผมก็ถามคุณเคลลี่ว่าได้เหรอครับคุณเคลลี่บอกได้ดิก็เลยออกไปข้างนอกเลย ขึ้นไปเป็นยังไงจากนั้นเป็นยังไงต่อพอขึ้นไปปุ๊บ ก็เหมือนขึ้นไปบนดาดฟ้าที่หนึ่ง อ๋อปีนบันไดอย่างเงี้ย ใช่แต่เนื่องจากว่าเรามีฮาร์เนสเรามีเซฟตี้เกียร์ทุกอย่างเราก็คล้องไป เหมือนพวกปีนเขาไง เกี่ยวไปขึ้นไปยืนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้น่ากลัวเท่าที่ สวยไหม คิด บนวิวก็บนวิวสวยไหม สวย เนี่ยก็อย่าลืมทัวร์แล้วครับวันละ 100,000 บาทนะครับเราก็ ไปเดี๋ยวเราขายทัวร์เลยเหรอ ทัวร์กังหันลมเหรอ แต่บอกเลยว่าใช้เวลาทั้งวันเลยนะ เพราะวันนี้เราออกมาจากกรุงเทพเนี่ยประมาณตั้งแต่เช้าเลย และจากตรงไซต์ตรงนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้อีกประมาณสัก1 ชั่วโมงได้ ตรงนี้คืออะไรครับผม เราเรียกว่าเป็นสถานีไฟฟ้าก็คือจากที่เราไปดูกังหันมาแล้วแต่ละต้นนะครับ ครับผม มันก็จะเก็บตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยผ่านตัวเคเบิลใต้ดินนะครับแล้วก็มายังตัวสถานีไฟฟ้าตัวนี้ เพราะตั้งแต่เด็กๆผมเห็นสิ่งนี้ตลอดเวลาไป ใช่ตามถน การ น ศึกษารับน้องไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณจะเห็นไอ้สิ่งเนี้ย ทุ่งนาแล้วอยู่ดีๆมีเงี้ยงอก ตาม ขึ้นมา ต่างจังหวัด มันคือ ใช่ อะไรยังไงครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่สำหรับเก็บตัวกระแสที่บอกเมื่อกี้นะครับมาเพื่อที่จะปรับระดับแรงดันเพิ่มขึ้นทำไมถึงต้องปรับแรงดันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราต้องการที่จะส่งให้ไปได้ระยะทางไกลๆเราจึงจะเป็นต้องปรับระดับแรงดันเพิ่มขึ้นได้กังหันเนี่ยเราบอกว่ามันเป็น 33,000 โวลต์แรงดันนะครับก็เข้ามาในนี้แล้วมันจะแปลงขึ้นมาเป็น 115,000 โวลต์โดยผ่านหม้อแปลงตัวใหญ่ตัวนี้อันนี้คือหัวใจ ตัวนี้คือหม้อแปลง ตัวนี้คือหัวใจของสถานีไฟฟ้าเลย ไอตัวที่มีเหมือนแทงน้ำอยู่ข้างบน นี่แหละครับ ก็ นี่ นี้ แหละครับ อันนี้สำหรับใครที่ดูแล้วไม่ทันรบกวนเดี๋ยวเรามีเลคเชอร์ของเทปที่แล้วที่ไปเขื่อนไปดูได้นะฮะมีอธิบายเรื่องนี้ไว้รอบหนึ่งละ ซึ่งถ้าเราจะเห็นตามสายส่งเนี่ยครับสายส่งแนวสายส่งก็คือตาม ครับผม นี่ไง ส่งไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ อ๋อจากนี้พอเราเพิ่มปุ๊บไป ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเลยใช่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบควบคุม แล้วก็ตัวตู้สวิตช์เกียร์ที่เอาไว้สำหรับคอลเลกสายกระแสไฟฟ้าเข้ามา ได้ครับ นะครับเดี๋ยวเดินเชิญข้างในเลยครับ ตอนแรกนึกว่าจะได้ดูข้างนอกอย่างเดียว อ๋อเดี๋ยวเข้า ตั้ง ใน แต่ ดู เด็ก ข้างใน เลย เลย อยากเข้าไปในนี้มานานแล้ว ต้องมีคนนำไหม ทางนี้นะฮะเดี๋ยว นี่ครับ คุณไม่เห็นรูปหายมือ เอ้ยทางนี้ก่อนเฮ้ยคล้ายๆกับตอนเราไปลงไฟฟ้าเลยเนาะแต่มันย่อขนาดลงมา อันนี้คืออะไรครับพี่ มันจะมีหลายๆตู้นะครับอย่างตู้เนี้ยมันจะเป็นตู้ที่ใช้ทำรีโมทเข้ากับตัวของ e-gat เข้ากับฝ่ายผลิตด้วย เพราะว่าเราต้องมีการส่งสัญญาณระหว่างสถานีเรากับ e-gat เพราะเราขายไฟให้กับ e-gat เพราะฉะนั้นเราจะมีสัญญาณ ลิงก์กัน ที่ลิงก์กันนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นตู้ที่ควบคุมตัวหม้อแปลงที่เราเห็นข้างหน้านะครับเราสามารถที่จะโอเปเรตหรือดู
อะลามดูซิกแนลต่างๆในนี้ได้ ครับ นะครับตู้นี้ก็จะเป็นดูข้างหน้าอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่เป็นลายออกจากหม้อแปลงออกไปมันจะเป็นตัวนี้ โอเค ที่ อันนี้ดูตัวหม้อแปลงอันนี้ดูตัวลายที่ออกมา ใช่ครับ เอ๊ะอันนี้ผมเห็นสายแลนด้วย อันนี้เป็นตัวที่เราส่งเข้ามาตัวสกาด้าของสถานีไฟฟ้า ซึ่งเราสามารถดูได้หลายที่ก็คือ1เนี่ยเราดูที่จอตรงนี้ได้ ปกติที่นี่จะมี1คนนั่งอยู่เสมอไหม ไม่ครับเราอาจจะมาแค่เป็นครั้งคราวเพราะว่าจริงๆจอเนี่ยมันไปโชว์อยู่ที่ ออฟฟิศใหญ่แล้วจะมีคน ใหญ่ด้วย รีโมทอยู่แล้วรีโมทอยู่แล้ว ใช่ครับ ถ้ามีอะลามอะไรเกิดขึ้นที่นี่ ใช่ ก็ค่อยวิ่งเข้ามาดูที่สาย ใช่ครับมันก็จะบอกว่ามีสายนะครับจากอันเดอร์กราวที่เราบอกมาเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็คอลเลกรวมแล้วก็เข้าไปที่หม้อแปลงแล้วก็จ่ายขึ้นไป115ด้านนอก กังหัน 270 ตัวก็คือเข้ามาที่นี่หมดเลยไหม เราจะแยกเป็น8โครงการก็จะมี8สถานีย่อย แบบนี้8ที่ ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องกระจายเนาะไม่ได้มากระจุกกระจาย ใช่ครับ ครับ จากตรงนี้ห้องนี้มีอะไรอีกไหมครับ เรามีห้องทางนู้นครับ ที่เราบอกว่ากระแสจากตัวเทอร์ไบน์ ผมว่าเรียล โอ้โห เชิญ และ นะ ห้องหนึ่งไปดูฮะ ก็คือเราจะเห็นว่าจากที่เทอร์ไบน์วิ่งมามันจะเข้ามาทางข้างด้านล่าง แล้วก็จะมาเข้าที่ตู้แต่ละตู้นี้จะเป็นตัวคอนโทรลของตัวกระแสไฟฟ้า มันก็จะบอกในแง่ของแรงดันกระแสเท่าไหร่กี่เมกะวัตต์อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกไหมครับ ไปดูด้านนอกเลยครับเดินทางไหนครับ นี่ ด้านนี้ได้พอออกมานี่จุดชมวิวของเรา คำถามแรกที่มีในใจครับ การที่พื้นของเราจะต้องใช้เป็นหินก้อนประมาณกำปั้น ใช่ไหมครับ โรยเอาไว้ อันเนี้ย โอเค เป็นสเปคเลยไหมครับ มันเป็นสเปคของสถานีไฟฟ้า ครับ ประโยชน์มันอยู่ 2 ด้าน ครับ ด้านที่ 1 ก็คืองูมันจะไม่เลื้อยมันเลื้อยผ่านหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ชอบที่เขาศึกษามาแล้ว อันนี้ของจริงนะครับ เฮ้ย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้หินเนี่ยเป็นตัวกัน เฮ้ยอันนี้ความรู้จริงๆจริง เพราะว่าที่เอ็ดดี้ถามได้ดีมากเพราะเราไปที่ไหน ก็จะเป็นหินแบบนี้ นี่คือเหมือน เราจะไม่เคยเห็นเป็นหญ้า ไม่มี ปลูกบอนไซ หรื ไม่ อว่า มี เทปูนไม่ใช่ ไม่มี ต้องเป็นหินอย่างนี้ ครับ เพราะว่า1คือการงู ใช่ครับ ข้อสอง ประโยชน์อันที่ 2 ก็คือมันเป็นวัสดุที่ความต้านทานของโอห์มทางไฟฟ้าต่ำเพราะฉะนั้นเวลาเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาหรือเกิดช็อตอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะนำกระแสช็อตเซอร์กิตเนี่ยลงดินเร็ว เพราะฉะนั้นอย่างเช่น เวลาเกิดมีปัญหากระแสลัดวงจรขึ้นมา คนไปจับที่ตัวโครงเหล็กเนี่ยมันจะรีบกระแส เอาลงพื้น เอาลงพื้นให้เร็วที่สุดนะครับ เข้าใจละ เป็นประโยชน์ของมัน ก็ศึกษามาแล้วว่าแบบนี้น่าจะดีที่สุด ใช่ครับ ในความเป็นจริงแล้ว ในขณะที่ระบบกำลังเดินอยู่นะครับ ครับ คนเราสามารถเข้าไปใกล้ได้แค่ไหน ผมไม่ได้จะเข้าไปนะครับ โอเค แต่แค่อยากรู้ว่าคนเข้าไปได้ใกล้แค่ไหนที่ยังปลอดภัยอยู่ครับ เอาเป็นแบบง่ายๆ เวลาช่างไฟฟ้าคิดกันคือ kV ละเซนสมมุติว่าอันเนี้ยมัน 115,000 โวลต์ ครับ ก็คือ 115 เซนก็คือเมตร15 เซน เมตรกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เกินสัก2 เมตรก็ไม่เข้าใกล้ละโดยทั่วไป เดี๋ยวเด้ง นะครับเดี๋ยวเด้งคือคนที่เข้าไปก็ควรจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านไฟฟ้าแล้วถึงจะเข้าไปเพื่อที่จะโอเปเรตมากกว่า ตรงนี้เข้าไปมี2 อย่างไม่มีความรู้ก็ไม่มีอนาคต เข้าไปคือ อยากจะสำเร็จชีวิตตัวเอง ครับ โอ้เจ๊ นี่ถือว่าเต็มอิ่มนะ อันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยใช่ไหมและไฟฟ้าถูกส่งไปที่การไฟฟ้าละ ใช่ครับ ครบถ้วนนะ ไม่น่าเชื่อนะว่าจากคอมเมนต์หนึ่งที่พวกคุณพิมพ์กันมาเนี่ยจะ มาถึงกันได้ขนาดนี้ กลยเป็ นะ ขนาดนี้ ซึ่งจะบอกว่าเวลาพิมพ์อะไรกันมาก็อยากบอกว่าที่มาเราอ่านจริง ครับ นะครับเอ้าอยากให้ฝากถึงทางที่นี่หน่อยครับถึง Win Energy ครับ Holding หนะฮะ ในแง่ของบริษัทเราอะนะครับโดยภาพรวมบริษัทเราก็พยายามที่จะพัฒนาองค์กร ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรนะครับแล้วก็พยายามเพิ่มโปรเจกต์เข้ามาเพื่อที่จะขยายกิจการขึ้นไปเรื่อย ครับ ในแง่ของชุมชนเองอย่างที่เราเห็นว่าเรามีทีม CSR อยู่ด้วยอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะเติบโตยั่งยืนไปพร้อมกับทีมงานพร้อมกับพนักงาน ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานเท่าที่เห็นเมื่อกี้เป็นทีมที่อยู่ในชุมชนทั้งนั้นเลย อ๋อเป็นคนในพื้นที่ ในคนในพื้นที่แล้วเราก็เอามาช่วยกัน เรามีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมที่เราจะช่วยชาวบ้านให้สามารถที่จะอยู่กับเราได้อย่างยั่งยืนครับ เพราะตอนขึ้นไปถามเทคนิชเชียนคนหนึ่งว่าพี่ก่อนพี่มาทำงานพี่ทำอะไร แกก็เปล่าครับก็มาแล้วก็มีคนเทรนให้ มาเทรนมาฝึกก็เรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชนด้วยเนาะ อันนี้ถือว่าดีมาก ดีเนาะเพราะว่าเขาก็ได้ทำงานใกล้บ้านตัวเองด้วย ใช่ ไม่ใช่ว่าไปเอาคนจากกรุงเทพ หลาย อะ คนชอบแบบนั้นใช่ บางคนไปเอาทีมมาจากกรุงเทพมาจากภาคใต้มาจากภาคเหนือเขาก็อยู่ไกลบ้านเขานี่ก็ทำงานเสร็จเขาก็ กลับบ้าน ปั่นจักรยาน เดินกลับบ้าน ไกล อันนั้นจะเกิดไป ใกล้บ้านแกยังไงขอบคุณที่วันนี้อุตส่าห์เรียกไงเปิดไซต์ให้เรามาเที่ยวอินไซต์กันขนาดนี้ เปิดกังหันด้วย ใช่ ขึ้นไปข้างบนด้วยขอบคุณมากๆ ทุก ค อ รับ ย่าง นี่คือถือเป็นแบบสเปเชียลมากเลยนะครับที่แบบได้มีโอกาสได้ขึ้น เพิ่งรู้ว่า
พี่เขาก็ไม่ ผมยังไม่เคยขึ้นเลย โอ้ แต่ว่าที่บอกก็บอกว่าขอจริง ๆ แล้วก็มีทีมคุณเห็นไหมทีมเซฟตี้เขามาเป็นอาร์มี่เพราะนั้นเนี่ย ใช่ อันนี้คือ ปลอดภัยขึ้ ไม่ น ใช่ ไป ว่าอยู่ดีๆอยากมาปีนเล่นนะ ไม่ใช่อยู่ดีมาปีนเล่นไม่ได้นะ แล้วก็นี่ย้ำไปทีว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะคุณเม้นมาว่าอยากดูเราก็ทำให้นะครับ นี่ก็ดีใจนะ ที่ได้มาดูเรื่องโครงการพลังงานลม ครับ อยากจะไปดูต่อว่าจะมีไหมใครก็จะพาเรานั่งเรือไปดูกลางทะเล เอาละมา ให้ ให้ คุ คุณ ณ เจาะ เอางั้นเลยเหรอ ไปดูอะไรที่มันแปลกๆอีก เอาเนี่ย สนุกสนาน ปั๊บอย่าเพิ่งหาตีน ไอ้แท่นขุนเจาะเนี่ยที่เขาใช้ชีวิต15 วันในแท่นขุนเจาะ15 วันเนี่ยผมพอรู้จักคน ที่อยู่บนนั้น รู้จักบนนั้นผมรู้จักเลย ได้ข่าวว่าโหดมาก ชีวิตของเขาค่อนข้างมืดมน โอ้โหอย่าเม้นมาได้อย่าเม้นมาได้ ขอก่อน เดี๋ยวเกิดต้องนั่งหอเกิดต้องนั่งหอไปเนี่ยโอ้โหไปอยู่ ขู่ขึ้น โกงงี้ไหมเหรอ เอาเป็นว่าถ้าคุณเม้นมาเดี๋ยวผมให้นัดไป อย่าเลยครับ ช่วงนี้งานผม มาแล้ว เริ่มบุ๊กิ้งกันเยอะแล้วอย่าเพิ่งให้ผมไปไกล เพราะล่าสุด ลย เขาบอกว่าเมื่อกี้มีการคุยกันบอกว่าช่วงนี้ได้ข่าวเป็นไงก็เดี๋ยวจะปล่อยเพลงจะดังแล้วช่วงนี้เดี๋ยวจะไม่มีเวลา ครับผม ก็ฝากคนดูด้วยนะครับผมแต่ถ้าดังจริงก็อาจจะ ไม่มาเนาะ ว่ะถ้าดังจริงกูจะไม่มาเลยว่ะ เริ่มคิดแล้วนะจริงกูจะมาทำไมวะ ยังต้องคบกับพวกมันอยู่หรือเปล่า ยังไงขอบคุณ โอเค ขอบคุณครับ ยินดีครับ